ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายวีระคงทวีเลิศผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลจังหวัดสระบุรีขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลแสดงความปรีดีเกษมสมนัสเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลจังหวัดสระบุรีขอถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอนุภาพสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโปรดอภิบาลบันดาลดลให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาลทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์กาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ